เท่านั้นลูกเห็บตกก็ตกแล้วฮะช่วงนี้ลูกเห็บก็ตกนะคะเขาบอกว่าห้ามอยู่ในที่กลางแจ้งถ้าเจอพายุฤดูร้อนเนี่ยแล้วก็ระวังเรื่องของสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงอย่างเช่นต้นไม้ที่คุณสวิตคุณธัญมัยบอกผมว่าเราอย่าอยู่กลางแจ้งดีกว่าเรากลับมาดีกว่าค่ะคุณโอ้เราฝนตก39 ถึงสตูมาอากาศแปรปรวนแบบนี้คุณผู้ชมครับหลายพื้นที่เนี่ยต้องเจอครับกับพายุฝนฟ้าคะนองเดี๋ยวมีรายงานกันแต่ว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนด้วยออกมาเป็นประกาศฉบับที่ 3 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2561 นะคะก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปเนี่ยจะเข้าทางอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกก่อนนะคะจากนั้นภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบวันถัดไปก็คือวันพุธที่ 21 ก็ระวังอันตรายกันด้วยนะคะเตรียมการป้องกันเอาไว้โดยเฉพาะเกษตรกรค่ะถ้ามีพืชผักอะไรปลูกเอาไว้เนี่ยก็ต้องมีการระมัดระวังลูกเห็บที่จะตกลงมาหรือฝนที่ตกลงมาแรงนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยลูกเห็บนะคะจังหวัดไหนไม่เจอมานานนะคะอย่างเจียงไฮ้บ้านดิฉันเองนะคะเจียงไฮ้บ้านเจ้าต้องอู้กับเมืองนะเจียงไฮ้10 กว่าปีแล้วก็บ่หันเห็นลูกเห็บเนี่ยนะเจ้ามาวันนี้ละลูกเห็บอุ้ยตายแล้วนี่คือบันไดไม่เลยนะแล้วก็เป็นในเมืองด้วยนะที่เชียงรายนะคะเป็นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเลยแถวรอบเวียงแถวริมกกแล้วก็แถวตลาดบ้านดูถ้าใครเคยไปกาดบ้านดูนะมีตลาดคนเยอะเดี๋ยวนี้คนที่อยู่อาศัยเยอะแล้วก็ตลาดยามเช้าแบบนี้ไม่แน่ใจว่าฝนตกหรือยังแต่ว่าอันนี้เป็นลมที่พัดกระหน่ำเลยนะคะเมื่อประมาณวัน2 วันที่ผ่านมานะคะนี่คือพายุฝนฟ้ากระหน่ำจะปลิวแล้วปลิวไหมโอ้ไปนะฮะเชียงรายอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะอันนี้เชียงรายแล้วก็เป็นภาพให้ลูกเห็บให้เห็นกันแล้วนะคะอุ้ยลูกใหญ่คุณสมัยที่ดิฉันเห็นลูกเห็บตกน่าจะปฐมนะจำได้ว่าจอดรถไว้หน้าบ้านแล้วก็เสียวกันมากเลยว่ารถจะยุบไหมไม่ได้กลับบ้านนานนะไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวแต่ว่าไม่ได้ลูกเห็บตกนะไม่ได้กลับนานแต่รู้สึกว่าไม่ได้เล่นลูกเห็บนานแล้วแต่ก็ไม่ได้เป็นคำแนะนำให้เล่นนะแต่เด็กๆเวลาเห็นเราก็จะตื่นเต้นใช่ไหมพอเราเห็นลูกเห็บนะคะนี่ปักแป๊กมาเลยนะคะลูกเห็บตกที่เชียงรายชาวบ้านบอกว่าโต๊กนักแล้วก็นักขนาดเลยอันนี้ครั้งแรกในรอบ10 ปีแต่ว่ายังบ่มีรายงานความเสียหายนะเจ้ากระแสไฟฟ้าก็ขาดก็คือไฟดับในพื้นที่ดับนานกว่า30 นาทีนะคะพ่อเมืองเชียงรายว่าอย่างไรบ้างนะคะผู้ว่านรงศักดิ์โอสถาธนากรนะคะบอกว่าสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะเพราะว่าเชื่อว่ามีบางบ้านก็ได้รับความเสียหายท่านรถยุบเนี่ยซ่อมหลายตังเลยนะคะเขาบอกให้โรงความเสียหายโดยการตรวจสอบบ้านเรือนว่าโอ้ยมีการอะไรหลุดร่วงหรือเปล่าแล้วก็ดูว่าต้นไม้แถวบ้านเนี่ยมีอะไรที่ไม่แข็งแรงหรือเปล่านะคะป้องกันเอาไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเตรียมเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้กับตัวด้วยเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะนี่ลูกเห็บมันกระเด้งเลยนะเมื่อกี้เห็นร่มใช่ไหมครับแล้วก็เด้งไปเลยแบบนี้อันตรายนะน้องๆหนูๆบางทีเนี่ยเห็นลูกเห็บตกแล้วออกไปจากบ้านออกไปเล่นน้ำฝนอะไรก็แล้วแต่ลูกเห็บตกมาหัวแตกเลยเนี่ยนะครับภาพนี้เป็นน้ำแข็งเม็ดเล็กๆโอ้ไม่ใช่รถน้ำแข็งมาเทกระจาดนะไม่ใช่นะนี่เป็นลูกเห็บนะอุ้ยนี่ตกถี่มากเลยนะไอ้เทียบกับลูกๆข้างหลังนี่ฉันไม่แน่ใจมะม่วงมะนาวอะไรอย่างก็ถือว่าก้อนใหญ่มากนะก้อนใหญ่ฮะเท่ากับลูกมะนาวเลยก็ว่าได้นะครับโอ้นะฮะเป็นแบบนี้เลยคือว่าลูกเห็บนี่อาจจะไม่เหมือนหิมะนะหิมะมันจะเป็นปุยตั้งแต่บนฟ้าลงมาใช่ไหมแต่ลูกเห็บมันคือน้ำที่ตกลงมาแล้วมันเย็นมากเมื่อสักครู่นี้อึดตะปือนังฮะลูกเห็บอึด